ที่ทะเลบังกาข้างโรงแรมตันจุงเปอร์โซนามีโขดหินที่สวยงามตันจุงเปอร์โซนาโรงแรมแอนด์รีสอร์ทที่บังกาของโยมชาวพุทธมีชายหาดส่วนตัวมีโขดหินทางเดินลงไปสู่ทะเลพ่อให้เป็น